สวัสดีครับกลับมาพบกับช่อง Pray for Cecilia อีกแล้วนะครับกับ Delicious Emily Winter Edition นะครับวันนี้เราเดินทำถึงเอพิโซดที่3นะครับคราวที่แล้วเนี่ยเราได้แวะไปเล่นโหมด Day in Day out มานะครับซึ่งก็นับว่าเป็นการแวะไปจริงๆนะครับเพราะว่าเราไปเล่นแค่ด่านเดียวแล้วเราก็เริ่มเลยนะครับอย่างที่2นะฮะวันนี้นะครับเราจะมาเล่นโหมด City to City กันต่อนะฮะเราจะมาเล่นร้านอาหาร Ristorante Picante นี้ให้จบนะครับคราวที่แล้วเนี่ยราคาเมื่อถึงวันพฤหัสนะครับซึ่งพอดีเมื่อกี้นะครับผมประสบปัญหาทางเทคนิคนิดหน่อยนะครับทำให้เกมมีปัญหาแล้วก็ผมต้องเริ่มเล่นร้านอาหารแห่งนี้ใหม่ตั้งแต่ด่านแรกนะครับซึ่งผมก็ทำไปเรียบร้อยเมื่อกี้นะฮะแล้วก็กลับมาวันพฤหัสอีกรอบหนึ่งนะครับทีนี้มันอาจจะทำให้ตัวเลขยอดขายนะครับไม่ตรงกับที่เราเล่นไปก่อนหน้านี้นะครับซึ่งก็ไม่ได้สำคัญอะไรนะครับไม่ใช่เรื่องที่ต้องใส่ใจหรือว่าเอามาเป็นปัญหานะครับโอเคดังนั้นเราจะเล่นกันต่อเลยนะครับกับร้านอาหาร Ristorante Picante วันพฤหัสนะครับโอเคนะครับวันพฤหัสเราได้โต๊ะที่ใหญ่ขึ้นแล้วนะครับโต๊ะสำหรับ2ที่ถูกเปลี่ยนเป็นโต๊ะสำหรับ4ที่นะครับเป้าหมายของวันนี้ต้องการ 1,600 ครับนี่นะครับได้โต๊ะใหม่มาแล้วนะฮะโต๊ะใหม่สำหรับเรานะครับลูกค้าท่านแรกของวันคุณยาย2ท่านนะฮะแล้วก็คุณยายท่านที่3คุกกี้คริสต์มาสแซนด์วิชแล้วก็ฟรุตเค้กสลัดแล้วก็แซนด์วิชนะครับให้คุณผู้ชายคุกกี้คริสต์มาสสลัด2ที่เลยนะครับโอ้ทำคอมโบนี่นะครับได้คอมโบด้วยเนี่ยมาคนเดียวแล้วก็มานั่งโต๊ะ4คนนะครับพวกนี้ได้พื้นที่มากนะฮะเป็นคนแบบใช้พื้นที่เยอะอะไรเงี้ยคุกกี้หมดแล้วอ่ะต้องอบใหม่นะฮะคุณยายรอไปก่อนทำไมคุณยายรู้สึกว่าจะมีจำนวนเยอะมากนะครับคุณยายเยอะจริงๆนะฮะจานนี้เนี่ยคุณยายอีกแหละเอมิลี่รู้สึกว่าเห็นภาพซ้อนไหมฮะ มีแต่คุณยายเท่านั้นเลยฟุตเค้กกับโกโก้เช็ดโต๊ะก่อนต้องอบใหม่อีกแล้วรัดคิวให้ก่อนเพราะว่าสั่งเมนูทำง่ายนะฮะไม่รีบอยู่แล้วเพราะถ้ารีบจะไม่ต่อแถวนี้แต่แรกเราก็ไปเช็ดโต๊ะก่อนได้นะเป็นหลักตรรกะของผมเองนะครับถ้าเขารีบอ่ะเขาต้องไปต่อที่มันว่างเขาไปต่อที่มันมีคนอยู่แล้วแสดงว่าเขาไม่รีบแล้วก็ไปเช็ดโต๊ะก่อนนะครับเนี่ยถูกไหมทิ้งเงินก่อนดีกว่าแล้วไปเช็ดโต๊ะนะครับเพราะว่ายังมีโต๊ะว่างอยู่ตรงนี้อีกตัวหนึ่งอยู่แล้วนะฮะฟรุตเค้กโกโก้กับสลัดเคี่ยวพร้อมกันดีกว่านี่ได้คอมโบด้วยนะฮะสลัด2ที่นะครับอยู่ในช่วงไดเอทนะครับทานแต่สลัดนะฮะสลัดกับแซนด์วิชรู้สึกว่าบางทีเธอก็จะฉลองคริสต์มาสด้วยสลัดกับแซนด์วิชไม่ได้นะชีวิตจะหดหู่นะครับคริสต์มาสทั้งทีทานสลัดทานแซนด์วิชอย่างเงี้ย
คริสต์มาสต้องทานแบบคุกกี้อะไรเงี้ยของหวานเค้กให้ชีวิตมีสีสันบ้างนะฮะฟุตเค้ก2เค้กน็อกแล้วก็แซนด์วิชฟุตเค้กหมดแล้วอบเพิ่มนะครับอบเพิ่มทานอะไรดีคะคุณยายฟุตเค้กดีนะอบไปแล้วพออบเสร็จปุ๊บคุณยายก็สั่งปั๊บนะฮะนั่งหมดเวลาแล้วเลยเนี่ยคุณยายเยอะมากเลยเนี่ยนะครับมีแต่คุณยายทั้งนั้นเลยเช็ดโต๊ะโอเคนะครับเหลืออีกท่านหนึ่งที่ยังรับประทานไม่เสร็จแล้วโอเคครับวันพฤหัสผ่านไปนะฮะได้เงินมาทั้งสิ้น 1,734 นะครับรวมเป็น 7,198 อย่างที่บอกนะครับว่าตัวเลขอาจจะคลาดเคลื่อนจากคราวที่แล้วนะครับเพราะว่าผมโดนเกมมีปัญหาเล่นใหม่ไปนะครับเล่นใหม่ตั้งแต่วันจันทร์ถึงวันพุธเลยนะฮะโอเคแล้วก็มาวันพฤหัสวันศุกร์นะครับวันนี้สามารถเสิร์ฟคริสต์มาสเชอร์รี่เชคนะครับเป็นน้ำเชอร์รี่ปั่นแบบคริสต์มาสได้นะครับมันอร่อยนะแต่ว่ามันใช้เวลาระยะหนึ่งเลยที่จะทำนะครับเอาของทำยากๆมาให้อีกแล้วนะครับเป้าหมายของวันนี้ต้องการ 1,650 นะครับจะได้ไปเลยนี่นะครับเชอร์รี่เชคเอาเชอร์รี่ไปปั่นครับเคยเห็นนะครับเทศกาลคริสต์มาสเขากินเชอร์รี่ปั่นกันจริงๆนะอาจจะเพราะว่าผมไม่ใช่ฝรั่งเลยไม่เคยทราบเรื่องนี้นะครับเชอร์รี่ปั่นเนี่ยนะที่เล่าไม่ออกเลยนะครับอาจจะมีคนชอบกินก็ได้ใครจะไปรู้นะครับผมไม่รู้คนหนึ่งแน่ๆนะฟรุตเค้กกับแซนด์วิชโอ้ยนี่เขามีการแขวนถุงเท้าคริสต์มาสด้วยนะฮะคำใบ้ใช้เวลาสักพักหนึ่งสำหรับเครื่องปั่นที่จะทำให้เสร็จนะฮะดังนั้นคุณสามารถไปทำอย่างอื่นก่อนได้นะครับในระหว่างนั้นนะครับมีทางก็คือในระหว่างเวลานั้นนะครับเค้กเค้กนะฮะนี่นะครับปกติแล้วถุงเท้าคริสต์มาสเนี่ยเขาจะแขวนไว้เหนือเตาผิงนะครับในบ้านของฝรั่งที่เขามีเตาผิงมีปล่องไฟกันเนาะสำหรับเขาเชื่อว่าซานตาคลอสจะลงมาตามปล่องไฟใช่ไหมแล้วก็มาโผล่หน้าเตาผิงนะครับเตาผิงก็เลยจะแขวนถุงเท้าพวกนี้ไว้นะครับทีนี้เอมิลี่ในร้านไม่มีเตาผิงนะสิเอมิลี่ก็เลยจัดแจงเอาถุงเท้าไปแขวนไว้เหนือเตาอบแทนนะครับไม่รู้ว่ามันแทนกันได้หรือเปล่านะครับแต่ก็ยังดีนะแบบอยากจะติดอ่ะก็เตาอบก็ได้อะไรอย่างเงี้ยตายแล้วเจ๊สั่งฟุตเค้กไม่มีเสิร์ฟนั่นป้ายแดงไปแล้วนะฮะว้ายลืมเช็ดโต๊ะด้วยไปแล้วกันนะครับความผิดพลาดเยอะมากเลยวันนี้เขาโมแต่ไปเล่าเรื่องตัดคอกับปล่องไฟนะครับเราจะไม่ค่อยเขวแล้วก็เจ๊หน้าแดงไปแล้วคนหนึ่งนะครับที่คือผลจากการค่อยเขวของเรานะฮะฟรุตเค้กให้เจ๊หุบยิ้มแล้วนะครับนะครับเจ๊พวกนี้นะฮะคุกกี้คริสต์มาสกับโกโก้สำหรับเจ๊นะครับเอาไปเลยแล้วก็คุณยายที่ต้องการพื้นที่จำนวนมากนะครับทั้งสองท่านเลยนะฮะอาจจะต้องการพื้นที่ไปถักโครเชต์ก็ได้ใครจะไปรู้นะฮะไม่สิเราจะไม่ถักถางนะฮะก็เป็นลูกค้าไม่ถัดแล้วนะครับทำมาเยอะแล้วแซนด์วิช
คุกกี้คริสต์มาส2ต้องเอาเพิ่มแล้วเอ็กซ์ท็อปกับแซนด์วิชนะครับเอาเพิ่มแซนด์วิชโกโก้เทสโต้โกโก้แซนด์วิชคุณยายต่อผิดแถวจริงเลยนะฮะคิดเงินให้คุณยายเอ็กน็อกโกโก้ฟรุตเค้ก2ที่เลยมานั่งทานเค้กกันนะครับเชอร์รี่ปั่นไม่เคยได้ยินมาก่อนเลยเชอร์รี่ปั่นคนไทยเรานิยมทานเชอร์รี่ใช่ไหมนะก็ทานเป็นลูกๆป่ะแบบเหมือนแบบที่ว่าบนไอติมอะไรเงี้ยแต่เหมือนจะเคยเห็นน้ำเชอร์รี่อยู่แล้วที่เขาขายอะไรเงี้ยเป็นน้ำผลไม้ใช่ไหมแล้วเขาก็เป็นน้ำเชอร์รี่อะไรก็มีเห็นนะแต่เอาเชอร์รี่ไปปั่นแล้วกินอ่ะถือเป็นเรื่องแปลกสำหรับผมเลยนะครับคิดว่าฟรุตเค้กไม่ต้องขอเพิ่มแล้วเวลาหมดแล้วมีใครสั่งอีกแล้วโอเคนะครับวันศุกร์ผ่านไปด้วยดีนะฮะได้เงินมา 1,673 นะครับรวมเป็น 8,871 congratulations นะครับยินดีด้วยนะครับสำเร็จวันสุดท้ายแล้วเสิร์ฟลูกค้าไป27คนทำเงินได้ 8,871 นะครับใครที่สนใจจะบวกเลขกับคราวที่แล้วอาจจะมาบ่นแล้วว่าไม่เห็นตรงเลยนะครับผมเรียนไปแล้วนะครับว่าได้มีการกลับไปเล่นใหม่อีกรอบเพราะว่ามีปัญหาทางเทคนิคนะครับโอเคนี่นะครับได้ดาวมา Store นะครับยินดีด้วยนะครับร้านอาหารของคุณได้รับดาวแล้วเป็นข่าวดีสำหรับเครื่องคิดเงินของคุณตอนนี้คุณสามารถเก็บเงินลูกค้าได้มากขึ้นแล้วแสดงว่าเราจะขายของได้แพงขึ้นใช่ไหมครับจากการได้ดาวมาเหมือนดาวมิชลินอะไรอย่างนี้นะครับคิดว่าริสโตรันเต้พิคันเต้นะครับถูกปลดล็อกแล้วในโหมด Day in Day out นะครับก็พูดเหมือนเดิมนะครับว่าให้เล่นจำนวนวันติดต่อกันมากที่สุดเพื่อสร้างเงินเยอะๆนะครับโอเคนะฮะทีนี้เรามีเดอะนัทแซดกับโดซี่ไดเนอร์นะครับคราวที่แล้วเราเล่นอย่างนี้คราวนี้เราจะเล่นอย่างนี้ใช่ไหมนะครับแล้วเราเล่นโดซี่ไดเนอร์นะครับถ้าสำเร็จเราจะได้ช็อกโกแลตทัฟเฟิลนะครับเป็นก้อนช็อกโกแลตเพื่อทำให้ลูกค้าพึงพอใจนะฮะ Don't panic when the customers come flocking in เหมือนที่เคยอ่านไปแล้วนะครับอย่าได้ตื่นตระหนกเมื่อลูกค้านะครับแห่กันขโยงกันเข้ามางานบริการของคุณจะทำให้ลูกค้าเหล่านั้นสดชื่นนะครับมีความสุขได้อะไรเงี้ยนะวันจันทร์ก็ที่เราอ่านเมื่อกี้นี่นะครับอ่านอีกรอบก็ได้นะฮะ Don't panic นะครับอย่าตื่นตระหนกกับจำนวนลูกค้าจำนวนมากนะฮะ Your brisk service นะครับการบริการอันรวดเร็วจะทำให้ลูกค้าทุกคนแฮปปี้มีความสุขนะครับเป้าหมายวันนี้ต้องการ 1,200 นะครับเริ่มเลยเตาอบเราหายไปแล้วนะครับเค้กคริสต์มาสก็หายเชอร์รี่ปั่นก็หายนะครับดีนี่พรมสีเขียวนี่เขาเปลี่ยนสีพรมนะครับจากริสโตนันเต้พิคันเต้ที่มันเป็นสีแดงใช่ไหมถ้าเป็นพรมสีเขียวนะครับสำหรับโดซี่ไดเนอร์นะฮะโกโก้กับแซนด์วิชนะครับแล้วก็สลัด1 ชาม
โอเคคิดเงินคุกกี้คริสต์มาสสลัดโกโก้แล้วก็ไปเช็ดโต๊ะด้วยนะครับแซนด์วิช2 ที่นี่ปลาพวกนี้ขยับได้ด้วยนะครับให้เหมือนเป็นปลาจริงๆอะไรเงี้ยถ้าปลามันไม่หนาวเหรอนะครับมันเป็นหน้าหนาวน้ำมันก็ต้องเย็นไหมอ่ะไม่แน่ใจนะครับแต่นี่มันอยู่ในเคหสถานมันอยู่ในร้านอาหารอย่างเงี้ยคิดว่าบรรยากาศภายในร้านก็น่าจะอบอุ่นนะครับและเขาอาจจะมีการตั้งค่าอุณหภูมิน้ำให้ปลาอยู่ได้ด้วยนะครับคิดว่าอ้าวเราเอาคุกกี้เพิ่มไม่ได้แสดงว่าเสิร์ฟไม่ได้แล้วใช่ไหมเมื่อกี้จะกดอบเพิ่มนะครับแต่ว่ากดไม่ได้แล้วนะครับแซนด์วิชโกโก้กับเอ็กน็อกรู้สึกไหมว่าอาหารเราแพงขึ้นแล้วผมก็ไม่รู้สึกนะครับก็รู้สึกว่าเงินก็ขึ้นเหมือนเดิมนะครับเพียงเพราะเราได้ดาวมาแล้วไงใช่ดวงนี้หรือเปล่าเมื่อก่อนหน้านี้เราเล่นมีดวงเลยไหมไม่จะมีอยู่แล้วนะครับเกมไม่น่าจะแอดวานซ์ขนาดแบบถ้าเราได้ดาวมาจะมีดาวขึ้นนี้ไม่น่าจะอะไรขนาดนั้นนะถ้าเป็นเกมแรกๆเกมยุคแรกเริ่มของ Delicious Emily นะครับถ้าเป็นหลังๆอาจจะมีนะครับเพราะว่าDelicious Emily ภาคหลังๆนะครับจากที่ทุกวันนี้มันมีนะฮะก็อันนี้เป็นเกมแบบยุคโบราณค่ำครึเลยนะครับเป็นเวอร์ชันแรกๆเลยที่ผมกลับมาเล่นเนี่ยเกม Delicious Emily ภาคหลังๆนะครับจะมีเอฟเฟกต์เหตุการณ์อะไรพวกนี้เกิดขึ้นเยอะมากถ้าเขาได้มีแอนิเมชันอะไรแปลกๆระหว่างเกมนี่ไม่ใช่เรื่องแปลกเลยครับแต่นี่เป็นภาคเก่าภาคแบบยุคแรกเริ่มของ Delicious Emily เลยนะฮะที่เรากลับมาเล่นกันนะฮะก็น่าจะยังไม่มีอะไรแปลกๆนะฮะถามว่ามีไหมก็มีแหละอย่างเช่นการที่ลูกค้าไม่ยอมไปต่อตรงที่มันว่างในแต่ละผมที่มันแปลกมากนะครับแต่เราไม่เคยเห็นอยู่แล้วนะครับการที่ลูกค้าไม่ยอมต่อที่มันว่างเพื่ออะไรมีเหตุผลอะไรไม่เข้าใจเหมือนกันนะไม่มีเหตุผลอะไรเลยเหตุผลคือไม่รีบอยากอยู่ในร้านนานๆอยากอยู่ร้านนานๆก็ออกแล้วมาคิดเงินทำไมก็นั่งต่อไปสิใช่ไหมไม่มีเหตุผลนะครับไม่ผลไม่ออกว่าทำไมถึงจะไม่ต่อแถวที่มันว่าไม่รู้ว่ามาต่อได้เป็นไปได้ไหมเป็นไปได้ที่สุดแล้วนะครับถ้าที่คิดดูอาจจะไม่รู้ว่าแถวหนึ่งก็ต่อได้อะไรเงี้ยเขาถึงไม่ยอมต่อกันนะครับโอเคคุยเพลินนะครับจบวันที่1ไปแล้วได้เงินมา 1,600 กับอีก6นะฮะวันอังคารโต๊ะใหญ่ขึ้นนะครับโต๊ะสำหรับ2ที่ถูกเปลี่ยนเป็นโต๊ะสำหรับ4ที่วันนี้นะครับต้องการ 1,250 ครับนี่ครับโต๊ะเราใหญ่ขึ้นอีกแล้วนะฮะนี่แล้วเราก็ยังคงไม่มีเตาอบเหมือนเดิมนะครับถ้าคุกกี้เราหมดเราก็ขายต่อไม่ได้แล้วนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีความประสงค์อยากจะทานคุกกี้คริสต์มาสของทางร้านนะครับต้องมาตั้งแต่เช้าต้องมาตั้งแต่ร้านเปิดแรกๆมิฉะนั้นคุกกี้จะหมดเพราะว่าร้านทำมาแค่3 ชิ้นต่อวันนะครับโอ้โหน้อยมาก3 ชิ้นต่อวันนะอาจจะกลัวขายหมดเพราะว่าแบบทำสดใหม่ทุกวันไงถ้าเกิดว่าขายไม่หมดอย่างเงี้ยมันก็จะต้องทิ้งอะไรเงี้ยที่จริงแล้วก็รู้เลยว่าไม่ใช่อย่างนั้นหรอกเพราะว่าอย่างด่านลิโซลันเต้พิคันเต้อย่างเงี้ยมันก็มีให้อบเพิ่มนะตอนนั้นเลยอะไรเงี้ยมันก็จะไม่ใช่ว่าทำไม่ได้นะครับเพราะว่าเขาจริงเขาสามารถที่จะแบบ
เราเปิด Ristorante Picante ไปแล้วใช่ไหมแล้วก็บอกว่าให้เจ้านู้นน่ะเอาคุกกี้มาเผื่อให้ทาง Dozy Diner มั่งสิอะไรอย่างเงี้ยหรือไม่ก็เป็นไปได้ไหมว่าร้าน Ristorante Picante น่ะแบ่งมาแล้วก็ได้แค่3 ชิ้นต่อวันไงอะไรอย่างเงี้ยนะครับคาดคะเนกันไปนะครับแต่ว่าการมาอบที่ร้านเนี่ยมันก็เรียกว่าการทำสดใหม่เหมือนกันถูกไหมมีปัญหาในคุกกี้เยอะแยะนะครับมันค่อนข้างจะออกไปในทางบ่นคนเดียวมากกว่าแหละนะไม่ใช่การคอมเมนต์แหละแซนด์วิชกับเอ็กน็อกนะครับสลัดกับแซนด์วิชสลัดเจ๊ทานเร็วอยู่แล้วนะครับมากินแล้วก็ไปนะครับไม่เหมือนคุณยายนั่งนานใช่นะครับแต่ละคนแซนด์วิชกับเอ็กน็อกโกโก้เสิร์ฟช้ายิ้มหุบนะครับต้องเสิร์ฟเร็วแต่ถ้าเสิร์ฟเจ๊ช้าเนี่ยเจ๊ยิ้มหุบเลยทันทีนะครับหุบแบบหุบคืบเลยก็เคยเห็นกันมาบ่อยแล้วนะครับเห็นใจหุบแบบนี้นะครับแสดงว่าเราเคยเสิร์ฟช้าไปใช่รู้สึกว่าได้เงินมาเร็วขึ้นนะครับอย่างด่านก่อนหน้าเนี่ยกะจะครบตามเป้าหมายเขาเนี่ยก็คือเวลาคือตรงนี้แล้วแต่นี่คืออยู่แค่ตรงเนี้ยเราได้เงินตามเป้าแหละแสดงว่าของเราแพงขึ้นจริงๆนะฮะเพราะว่าเรามีดาวมิชลินนะครับการันตีแล้วว่าร้านของเอมิลี่นั้นอร่อยนะฮะโกโก้แล้วก็เอ็กน็อกหมดเวลาแล้ววันที่2ผ่านไปได้เงินมา 1,927 นะครับรวมเป็น 3,533 วันพุธนะครับวันนี้จะสามารถเสิร์ฟเค้กผลไม้คริสต์มาสได้แล้วนะครับเค้กคริสต์มาสเรากลับมาแล้วนะครับต้องการ 1,250 นะฮะนี่ทาง Ristorante Picante ส่งของมาให้ขายเพิ่มนะครับนอกจากจะส่งคุกกี้มา3 ชิ้นยังส่งเค้กคริสต์มาสมา3 ชิ้นนะครับแต่ที่นู่นเองเนี่ยอบได้ไม่จำกัดนะครับแต่ว่าส่งมาให้ที่นี่ขายแค่6 อันนะฮะกลัวร้านนี้ทำยอดได้มากกว่าไงนะครับแข่งกันทำยอดแต่สาขานี้ทำยอดได้เยอะก็จะได้ส่วนแบ่งการตลาดเยอะเกี่ยวไหมไม่รู้นะครับไม่แน่ใจเรื่องนี้เราก็แค่เป็นแบบเรียกว่าอะไรเจ้าของร้านอาหารแบบปลอมๆนะครับเราไม่รู้หรอกว่าจะมีการแข่งขันกันทำยอดระหว่างสาขาอะไรอย่างนั้นหรือเปล่าคิดว่าน่าจะมีนะฮะอย่าเป็นแบบสาขาร้านของเอมิลี่ใช่ไหมเอมิลี่เปิดมาแล้วตอนนี้3 ร้านใช่ไหมก็ต้องแข่งกันทำยอดหรือแบบเหมือนแบบมาร์เก็ตติ้งอะไรเงี้ยถูกไหมจะมีนะฮะเห็นได้อย่างนึงก็คือการที่ Ristorante Picante ไม่ยอมส่งของมาให้ขายเนี่ยกลัวทำยอดได้เยอะกว่าสิอะไรเงี้ยหรือเห็นได้จากการที่ยอดขายที่เขาตั้งไว้ในแต่ละที่นั้นไม่เท่ากันนะ Ristorante Picante เนี่ยเขาต้องการ 1,500 1,600 เลยนะฮะนี่เขาต้องการแค่ 1,250 แสดงว่าเขารู้ว่าอะไรที่ทำยอดได้ไม่เยอะขนาดนั้นอะไรเงี้ยไม่ใช่
ช่สาขาที่ขายดีขนาดนั้นอะไรเงี้ยก็ขายฟรุตเค้กกับคุกกี้แค่นี้พอแล้วเป็นสาขาเล็กๆอะไรเงี้ยนะครับคิดไปเรื่อยเลยนะฮะไม่แน่ใจว่าผู้สร้างเกมคิดจริงจังอะไรขนาดนี้หรือเปล่าด้วยน่าจะไม่นะครับโอเคสลัดกับแซนด์วิชนะครับเอกน็อก2 แก้วดื่มกันให้เมาไปเลยค่ะแซนด์วิช2 ชิ้นนะครับเช็ดโต๊ะนี่โต๊ะมันน้อยเนี่ยไม่ใช่3 ตัวเองก็ต้องคอยเช็ดเนี่ยเห็นไหมโอ้เมื่อกี้เขารอเราเช็ดโต๊ะด้วยอ่ะเฮ้ยรู้สึกแปลกใจเพราะว่ามันเคยเกิดขึ้นแล้วกับการที่ลูกค้าไม่รอจะได้ไหมมันอย่างอีนี่เป็นต้นนะครับนี่คือตัวอย่างที่เห็นชัดๆเลยมันอย่างอีเมื่อกี้เป็นต้นที่มันไม่รอนะครับแต่ลูกค้า2 ท่านนี้นะเห็นไหมเขามายืนรอให้เราเช็ดโต๊ะเสร็จแล้วเขาก็นั่งเลยนี่เป็นลูกค้าที่ดีนะครับเห็นเราเช็ดโต๊ะอยู่ก็มานั่งไม่เหมือนลูกค้าคนอื่นๆอย่างเช่นเจ๊เมื่อกี้ที่เราก็เช็ดโต๊ะอยู่เหมือนกันมาถึงปุ๊บเดินกลับเลยนะครับเนี่ยต้องการลูกค้าดีๆแบบนี้นะฮะเขาจะเป็นลูกค้าคนโปรดของร้านเรานะครับเพราะว่าเขารอเราเช็ดโต๊ะไม่เหมือนเจนี่นะครับที่เราหมายหัวไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้วหน้าแดงไปเลยนะครับน่าจะรู้ว่าโดนแซงคิวนะครับเมื่อกี้ก็เลยหน้าแดงก็แซงคิวเจ๊ไปให้เจ๊อีกคนหนึ่งนั่นแหละก็พวกเดียวกันไม่เช็ดเจ๊นี่ก่อนแล้วค่อยไปเช็ดนะครับผ่านไปอีก1 วันแล้วนะครับกับโดซี่ไดเนอร์นะฮะวันที่ 3,000 ไม่ได้เงินมา 1,806 รวมเป็น 5,339 แล้วนะครับโอเควันพฤหัสครับแทนที่จะให้โต๊ะเพิ่มมันตัวหนึ่งดันมาเปลี่ยนโต๊ะของเราอีกแล้วเปลี่ยนโต๊ะสำหรับ2 ที่เป็นโต๊ะสำหรับ4 ที่นะฮะเราก็มีโต๊ะแค่3 ตัวเท่าเดิมแล้วก็ต้องคอยเช็ดเหมือนเดิมเนี่ยดูทำสินะครับไม่ได้ดีขึ้นเลยนะครับการที่ได้ที่นั่งเพิ่มขึ้นมาเนี่ยโต๊ะตรงเนี้ยเพิ่มขึ้นมาอันหนึ่งเนี่ยมันจะทำให้ชีวิตเราง่ายขึ้นเพราะเราจะต้องมีความถี่ในการไปเช็ดน้อยลงนะฮะนี่คือต้องคอยแบบลูกค้าไปและเช็ดเลยเดี๋ยวจะมีพวกต่อให้กำลังเช็ดอยู่ก็ไม่นั่งอะไรเงี้ยเดินออกเยอะเลยนะครับพวกแบบนั้นถึงต้องแบบคอยเช็ดโต๊ะตลอดเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวรอเพราะว่าด่านหลังๆใช่ไหมเขาจะมีคนไปเช็ดโต๊ะให้เราชีวิตเราก็จะง่ายขึ้นนะครับแต่ก่อนจะถึงตอนนั้นเราจะต้องฟันฝ่าไปด้วยตัวเราเองก่อนนะฮะโอเคทำคอมโบแล้วกันนะฮะคุกกี้แซนด์วิชเอกน็อกนี่โต๊ะเต็มอย่างเงี้ยสุ่มเสี่ยงมากนะครับกับการที่อยู่ดีๆก็มีลูกค้าอีกรายเดินเข้ามาอย่างเช่นอย่างนี้เป็นต้นนะฮะต้องไปเช็ดก่อนเลยเนี่ยถ้าเกิดว่าเขาให้โต๊ะเรามาเพิ่มเนี่ยชีวิตเราจะง่ายขึ้นนะครับเหมือนอย่างด่านรีสตอรานเต้ที่คันเต้เงี้ยอันนั้นขนาดมีแค่โต๊ะ4 ตัวเลยนะ
รู้สึกว่าชีวิตยากเลยนะครับเล็กน็อกแล้วก็แซนด์วิชเนี่ยยังไม่ทันครึ่งวันเลยเนี่ยของที่ให้มาหมดลิกหมดเกลี้ยงแล้วเนี่ยเราสามารถโทรสั่งของเพิ่มได้ไหมแต่ขายหมดแล้วค่ะสาขานี้ต้องการของเพิ่มค่ะอะไรอย่างนี้หรือว่าจะตุนเก็บไว้ขายเองอีกนะครับก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าก็เห็นกันว่าที่นู่นก็ไม่ใช่ขายไม่ได้เหมือนกันถึงจะต้องแบ่งมาให้ที่นี่ขายอะไรที่โซลาเต้พิคันเต้ก็ที่เป็นแหล่งผลิตนะฮะที่มีเตาอบนะครับก็ขายได้เหมือนกันเลยเขาก็ไม่อยากจะส่งมาให้เราอะไรอย่างนี้หรือเปล่ามันก็เป็นร้านของเอมิลี่จะมางกใส่กันทำไมใช่ไหมครับไปคิดแทนเขาอีกนะครับก็ในวันนี้เห็นเลยเนี่ยว่าของมันน้อยเกินไปอ่ะแต่พรุ่งนี้มันก็ไม่ได้เพิ่มให้เราหรอกนะมันก็ยังสามก็เดิมของไม่พอขายอ่ะเนี่ยมันหมดตั้งแต่ครึ่งวันอย่างเงี้ยลูกค้าที่มาทีหลังก็ไม่มีสิทธิ์สั่งเค้กคริสต์มาสกับคุกกี้คริสต์มาสแล้วอย่างเงี้ยครับต้องมานั่งทานสลัดบนไปนะครับเพราะว่าของที่กินได้ที่เป็นของกินที่ไม่ใช่เครื่องดื่มก็มีแค่สลัดกับแซนด์วิชเงี้ยแซนด์วิชหนึ่งที่โกโก้หนึ่งแก้วนะครับนี่เจ๊สองท่านต้องการพื้นที่นะครับนั่งโต๊ะ4 คนทั้ง2 คนเลยเอาไปวางอะไรเหรอเจ๊หรือนั่งโต๊ะ4 คนเอาไปว่าเขาไม่ได้เพราะว่าร้านเรามีแต่โต๊ะ4 ที่ไงจะไปแขวะเขาว่านั่งเข้าไปได้ไงอะไรเงี้ยก็จะมีโต๊ะแบบนี้อย่างเดียวอะไรเงี้ยครับพี่เอนะครับที่ไม่ทำโต๊ะไว้เยอะบางทีเราก็ต้องเห็นใจเจ๊บ้างว่าโต๊ะมันก็มีแค่เนี้ยจะให้เจ๊ไปนั่งไหนเจ๊ก็ต้องนั่งโต๊ะ4 ที่นี่แหละอะไรเงี้ยใช่ไหมนะครับเดี๋ยวถ้าอยากเวลาเราเป็นลูกค้าเราไปตามร้านเนี่ยต่อให้เราเห็นว่ามันมีโต๊ะเล็กกว่าถ้ามันว่างเราก็อยากต้องโต๊ะใหญ่ใช่ไหมเพราะว่ามันมีพื้นที่เยอะอะไรเงี้ยนะฮะเผื่อเราจะสั่งเยอะอะไรเงี้ยจะไม่วางพอนะครับวันที่4ผ่านมาแล้วนะครับกับเงิน 1,739 รวมเป็น 7,000 กับอีก78นะครับโอเควันศุกร์วันสุดท้ายแล้วเขาให้เตาลงมานะครับให้ใช้เตาเพื่ออบคุกกี้คริสต์มาสและเค้กเพิ่มแต่ว่าให้ระมัดระวังอย่าทำไหม้นะครับแสดงว่าสาขานี้นะครับจากที่เห็นแล้วว่าคราวที่แล้วในวันพฤหัสเนี่ยมันอบมาแล้วมันขายไม่พอเพราะว่าของหมดตั้งแต่ครึ่งวันแรกนะครับเขาก็เลยให้อบเพิ่มเห็นไหมทางทีมงานมาร์เก็ตติ้งนะครับของเอมิลี่เห็นแล้วว่าควรที่จะซื้อเตาอบให้สาขานี้นะครับเพราะของไม่พอขายจริงๆนะฮะ2 อย่างเนี่ยหมดตั้งแต่แบบครึ่งวันเนี่ยและอีกครึ่งวันคือไม่ได้ขายพวกนี้เลยการซื้อเตาอบเป็นเรื่องที่ถูกต้องผมเห็นด้วยนะครับในฐานะผู้เล่นเกมนี้เขาเห็นเลยมันไม่พอขายนะฮะเจ้าของธุรกิจอันชาญฉลาดอย่างเอมิลี่ก็ต้องคิดได้ว่ามันต้องใช้เตาเพิ่มให้สาขานี้อะไรเงี้ยนะครับโกโก้2 แก้วนะครับเจ๊เค้กคริสต์มาสโต๊ะเต็มเร็วมากเลยนะฮะเอ้าเกิดอะไรขึ้นนะเมื่อกี้เจ๊เดินมาและเจ๊เห็นว่าที่คิดเงินเต็มเจ๊เลือกที่จะไม่ต่อคิวและเดินออกได้ด้วยหรือมันไม่ใช่ว่าโต๊ะไม่มีนั่งด้วยนะแต่เคาน์เตอร์เต็มคนอื่นเขาต่อแถวกันได้ไม่ใช่เหรอทำไมเจ๊ต่อไม่ได้หรอเจ๊มาถึงอุ้ยเข้าไม่ได้เดินออกเลย
คืออะไรอะเจ๊เอาใจยากเกินไปแล้วนะครับเจ๊ต้องการเป็นศัตรูกับเอมิลี่ใช่ไหมแต่ไม่ดีนะเราไม่ควรเป็นศัตรูกับลูกค้านะครับเนี่ยเห็นไหมเจ๊มาตั้งหลายคน ถ้าเราสูญเสียเจ๊ไปสักคนร้านเราอาจเจ๊งได้นะครับ เพราะว่าเจ๊มาเยอะก็ต้องปล่อยเจ๊ไปนะครับ เจ๊จะทำตัวยังไงก็ปล่อยเจ๊เถอะเพราะเจ๊เอาเงินมาให้นะฮะเค้กเพิ่มจะมีคนสั่งอีกแซนด์วิชคุกกี้แล้วก็โกโก้ช็อตเค้กนะครับช็อตเค้กอีกแล้วสลัดแซนด์วิชสลัดอีกแล้วนะครับรักสุขภาพอะไรเนี่ยต่ออันนี้3 คนต่อนี่ถึง3 คนแต่ว่าแถวนี้มีต่อเลยเอาหน้าแดงไปแล้วฮะต่อคิวจนหน้าแดงทุกตัวเองเลือกต่อผิดแถวเองหรือเปล่าเอาต่อดีว่างแล้วเนี่ยนี่ปล่อยเจ๊ไปนะครับโอ้ยหน้าแดงอีกแล้วเจ๊คิดเงินช้าก็หน้าแดงก็ตัวเองอะไปเมื่อกี้เห็นไหมตัวเองตัวเจ๊เองไปต่อแถวคนที่3ของแถวนี้ทั้งที่ตรงนี้ไม่มีคนเลยแล้วก็ยืนรอจนหน้าแดงอย่างนี้เรียกว่าไม่รีบไม่ได้แล้วนะเพราะว่าหน้าแดงถ้าไม่รีบจริงๆต้องแฮปปี้อยู่ไม่ใช่หน้าแดงแบบนี้แล้วก็อีเจที่จะเอาโต๊ะนี้แล้วเราเช็ดโต๊ะนี้เสร็จแล้วเช็ดโต๊ะนี้ต่อเจก็ไม่รอเพราะเจจะนั่งโต๊ะนี้แล้วก็ออกไปแล้วนะฮะผมบอกแล้วว่าอีเจเนี่ยเอาใจยากมากนะฮะทุกครั้งเลยทุกครั้งเลยจะต้องมีวีรกรรมกับอีเจยิ้มแฉ่งคนนี้นะฮะตลอดคุกกี้กำลังอบอยู่ค่ะอย่าหน้าแดงนะคะพร้อมกันเลยขี้เกียจเช็ดโต๊ะไม่เช็ดแล้วกันทำไมไม่เช็ดก็ได้เนี่ยครับเย่วันที่5ผ่านไปแล้วนะครับด้วยเงิน 1,700 กับอีก8นะครับรวมเป็น 8,786 congratulations เนี่ยนะครับยินดีด้วยคุณสำเร็จวันสุดท้ายแล้วลูกค้าที่เสิร์ฟไปทั้งหมด28 คนทำเงินได้ 8,786 นะครับช็อกโกแลตทรัฟเฟิลส์นะครับได้ก้อนช็อกโกแลตมาแล้ว Who doesn't get happy from chocolate ใครไม่มีความสุขจากการกินช็อกโกแลตกันล่ะใช่ไหมลูกค้าของคุณรู้สึกแย่หรือเปล่าก็เอาช็อกโกแลตให้เขาสิเพื่อให้เขามีความสุขขึ้นนะครับแล้วก็ปลดล็อก Dozy Diner ในโหมด Day in Day out นะครับโอเคตอนนี้เราเหลือแค่นับแฟกนะครับแล้วเราก็จะปลดล็อกอีก3 อันนี้นะครับซึ่งผมจำชื่อไม่ได้นะครับแต่ได้ว่ามีอันนี้ซิต้ากรันเดใช่ไหมจำไม่ได้นะครับอย่าไปจำเลยโอเคสำหรับวันนี้นะฮะก็คงพอแค่นี้ครับมาเล่นมาเยอะมากเลยนะครับเล่นRistorante Picante จนจบนะครับแล้วก็มาเล่นDozy Diner ต่อจนจบเหมือนกันนะครับคราวหน้านะครับเราจะมาเริ่มเล่น The Knapsack กันนะครับสำหรับวันนี้ก็นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับแล้วก็ฝากติดตามช่อง Pray for เฉยๆด้วยนะครับแต่ละคนที่ยังไม่ติดตามนะฮะแล้วพบกันใหม่นะครับกับเอพิโซดหน้านะครับสวัสดีครับ